สวัสดี FC นะครับสวัสดี FC ไก่เจ้าพายุทุกคนนะครับวันนี้ว่างนะครับจะมาไลฟ์สดนะครับมาอธิบายใจความนะครับบางครั้งนะครับขออนุญาตบอกภาษาอีสานนะครับบางเทื่อนะครับ FC เฮานะครับก็งงนะครับว่าตัวเลขเนี่ยที่ไกลลงไปเนี่ยอันไหนของจริงอันไหนของปลอมนะครับอันว่าอาจจะมีมันจะเป็นปี64 63นะครับแต่เขามาลบตัวเลขนะครับลบตัวเลขพศนะครับข้างหลังแล้วเขาไปแปะลงใหม่นะครับเป็นปี65นะครับเนี่ยทำให้ FC เฮาค่อยเขวนะครับแล้วบัดนี้นะครับไกลก็เลยมาไล่สดนี่นะครับเพื่อให้ FC เนี่ยได้ฮู้นะครับว่าตัวในจริงตัวในปลอมนะครับบางคนก็ว่าไปเห็นตัวที่เขาแก่จะไปเห็นตัวที่เขาแก่พ่อสอนครับว่าตัวนั้นเป็นงวดนี้นะครับไกลก็เลยเป็นอดหัวหลอดนะครับนั่งแนมเบิ่งกันในคอมเมนต์นะหัวหลอดอยู่อ้าวติดตามกันมา7-8 ปียังบ่ทันได้ฮู้อยู่บ่ว่าตัวใดที่ไกลลงให้เนี่ยเป็นตัวอันใดงวดนี้อันใดงวดที่ผ่านมานะครับมันเป็นปีน่าจะเป็นปี64หรือ63นี่แหละครับแล้วเขามาแก้พ่อสอนนะครับอ่านตัวเลขให้ฟังเนี่ยครับแนมบ่เห็นได้ครับสบายมากเลยเดี๋ยวแล้วใกล้จะกลับกล้องนะครับหน้าเลยเอาให้ดูไปด้วยเลยนะครับนี่ครับเนี่ยบางเทื่อน่ะ FC ใกล้น่ะค่อยเคนะครับว่าบ่ฮู้นะครับเป็นหยังต้องแก้ส่วนมากเขาจะมาแก้พ่อสอเนี่ยเขาจะใช้เดี๋ยวนะครับขออนุญาตแป๊บนึงเขาจะใช้เนี่ยตัวลบเนี่ยเป็นลบแค่เลข5เลข4เลข3ออกนะเป็นปี63เนี่ยเขาจะลบออกเอาสีขาวมาทับไว้แล้วเขาก็ไปเขียนเลข5ใส่มันก็เป็นตัวเลขครับอันนี้คืองวดนี้นะครับนี่งวดที่2นะครับเห็นแล้วนะครับจะไม่มีการไขว่เขวอีกต่อไปนะครับสำหรับ FG ของไกลนะครับงวดนี้มั่นใจนะครับพี่เล่เห็นไปครับพี่เล่นี่นะครับเดี๋ยวในคอมเมนต์นะครับที่เป็นตัวอื่นนะครับแล้วใกล้จะไปลบออกนะครับ FC บ่ต้องไปเบิ่งนะครับเบิ่งเฉพาะตัวที่ใกล้โพสแค่นั้นพอนะครับใช่แล้วครับพี่น้องในคอมเมนต์ของปลอมนะครับเดี๋ยวจะไปลบคอมเมนต์ตัวนั้นออกให้นะครับเดี๋ยวจะ FC เขาจะค่อยคุยนะครับอีก1ตัวนะครับเลข3ตัวนะครับเลข3ตัวอีก1ตัวนะครับไกลฟันธงให้นะครับ358นะครับเดี๋ยวครับปากกาเขียนหน่อยก่อนไก่จะเพิ่มขึ้นมาที่ด้านบนนะครับของ3ตัวนะครับเนี่ยจะเขียนข้างบนให้นะครับเนี่ย358นี่ผมฝันขึ้นครับนี่นะครับไก่เพิ่มขึ้นมาที่ด้านบนนะครับเป็น1ตัวนะครับจัก10 บาท20 บาทก็ติดไว้นะครับหรือลอตเตอรี่จัก2 ใบ 3 ใบก็ได้นะครับขอเน้นวิ่งตัวเดียวครับเลขวิ่งตัวเดียว9ตัวเดียวเลยนะครับถ้าวิ่งนะครับ358สวยนะครับแต่ไก่ไม่ตัดนะครับ2ตัวไม่มีนะครับผมฝันเมื่อคืนนะครับ
เดี๋ยวไก่จะขีดสามตัวไว้ให้นะครับโอ้กล้องเข้ากับเคลื่อนนิดนึงครับขออนุญาตนะครับนี่นะครับ